หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่34บทที่7เรื่องพายุและฝนในประเทศไทยภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบรรยากาศอันสืบเนื่องจากพายุหรือลมกำลังแรงรวมทั้งฝนตกหนักที่มาพร้อมๆกับพายุซึ่งทำความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินอยู่บ่อยๆในปัจจุบันผลกระทบจากภัยธรรมชาติได้เพิ่มสูงขึ้นและเกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพายุลมแรงฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมหรือดินถล่มภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ในบรรยากาศที่ประชาชนรู้จักกันดีคือพายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนและพายุหมุนเขตร้อนซึ่งนำพาลมพายุรวมไปถึงลมกระโชกแรงและฝนที่อาจตกหนักต่อเนื่องกันนานๆหรือในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้ 1. พายุฝนฟ้าคะนอง การก่อตัวและพัฒนาการของพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเมื่อมีการก่อตัวและพัฒนาการของเมฆฝนฟ้าคะนองหรือเมฆคิวมูโรนิมบัสซึ่งเป็นเมฆที่เกิดจากกระบวนการพาความร้อนของมวลอากาศที่อยู่ใกล้พื้นโลกลอยขึ้นไปแทนที่อากาศเย็นกว่าและมีความหนาแน่นมากกว่าแล้วมวลอากาศที่เย็นกว่าก็จะไหลต่ำลงมาเปลี่ยนมวลซึ่งกันและกันในขณะที่มวลอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นไปในบรรยากาศจะมีการกันตัวของไอ้น้ำที่อยู่ในมวลอากาศนั้นเกิดเป็นหยดน้ำเล็กๆโรยตัวอยู่ในอากาศและในขณะเดียวกันก็จะปลดปล่อยความร้อนแฝงสู่อากาศที่อยู่รอบๆเมื่อหยดน้ำเล็กๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นจะมีลักษณะเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองมีลักษณะการก่อตัวของเมฆไปในแนวดิ่งที่ค่อยๆขยายตัวสูงขึ้นไปหลายกิโลเมตรทำให้บางครั้งยอดเมฆอาจสูงถึง 10-18 กิโลเมตรก็มีทั้งนี้เมฆฝนฟ้าคะนองยิ่งมียอดเมฆสูงก็จะยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นพายุฝนฟ้าคะนองมีอายุค่อนข้างสั้นและครอบคลุมบริเวณไม่กว้างใหญ่มากนักพายุฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่แล้วเกิดจากมวลอากาศอุ่นที่อยู่เหนือมหาสมุทรในเขตร้อนซึ่งเป็นอากาศที่อุ่นและมีความชื้นสูงหากยกตัวสูงขึ้นก็จะก่อตัวเป็นเมฆได้ทันทีพายุฝนฟ้าคะนองมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากหากมีอากาศชื้นอยู่ใกล้พื้นโลกคือมีค่าอัตราส่วนผสมเกินกว่า7 กรัมของไอน้ำต่อ1 กิโลกรัมของอากาศและบรรยากาศที่สูงขึ้นไปภายในชั้นโทโพสเฟียร์มีสภาวะเสถียรภาพและมีกลไกกระตุ้นให้เกิดการยกตัวขึ้นของอากาศทั้งนี้สภาวะเสถียรภาพหมายถึงสภาวะอากาศที่มวลอากาศที่ถูกยกตัวขึ้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศที่อยู่รอบๆทำให้มวลอากาศมีแรงลอยตัวสามารถยกตัวสูงขึ้นต่อไปได้ในเรื่อยๆทางนี้กลไกการยกตัวของอากาศที่อาจก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองมีอยู่รวมทั้งหมด4อย่างด้วยกันซึ่งอาจเกิดพร้อมกันมากกว่า1อย่างก็ได้อย่างแรกคือการยกตัวจากกระบวนการพาความร้อนโดยตรงเช่นจากรังสีดวงอาทิตย์อย่างที่สองเป็นการยกตัวในบริเวณแนวปะทะอากาศซึ่งเป็นแนวแบ่งมวลอากาศที่มีคุณสมบัติและต้นกำเนิดแตกต่างกันโดยเฉพาะในบริเวณแนวปะทะของอากาศเย็นอย่างที่สามเป็นการยกตัวขึ้นเนื่องจากการพัดสอบเข้าหากันของกระแสลมและอย่างที่สี่เป็นการยกตัวขึ้นเนื่องจากความสูงที่เพิ่มขึ้นของพื้นโลกบังคับเช่นตามไหล่เขาพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ่อยที่สุดในเขตลมค้าพัดเข้าหากันซึ่งเป็นบริเวณที่ลมค้าจากซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้พัดมาบรรจบกันจึงเกิดการยกตัวของอากาศชื้นทำให้เกิดเมฆฝนฟ้าคะนองเป็นแนวยาวเกือบต่อเนื่องกันไปรอบโลกใกล้เส้นศูนย์สูตรโดยเห็นได้ชัดเจนที่บริเวณเหนือป่าลุ่มน้ำแอมะซอนในทวีปอเมริกาใต้ลุ่มน้ำคองโกในทวีปแอฟริกาและที่หมู่เกาะอินโดนีเซียในทวีปเอเชียพายุฝนฟ้าคะนองในประเทศไทยมักเกิดขึ้นจากกระแสอากาศในกระบวนการพาความร้อนจากรังสีดวงอาทิตย์ที่มีต่อพื้นโลกทำให้มวลอากาศที่อยู่ใกล้พื้นโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นหากมีความชื้นพอเหมาะเมื่อลอยสูงขึ้นไปอาจก่อตัวเป็นเมฆได้มักเกิดขึ้นตอนบ่ายๆในช่วงฤดูร้อนซึ่งกระบวนการพาความร้อนที่เกิดจากรังสีของดวงอาทิตย์กระทำต่อพื้นโลกนี้เรียกว่ากระบวนการพาความร้อนอิสระส่วนพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในแนวปะทะอากาศเกิดจากการยกตัวของอากาศในบริเวณแนวเขตที่มวลอากาศซึ่งมีแหล่งกำเนิดและสมบัติแตกต่างกันเคลื่อนที่มาพบกันในบริเวณแนวปะทะอากาศนี้จะมีเมฆชนิดต่างๆที่เกิดขึ้นเนื่องจากการยกตัวของอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมวลอากาศที่มีแหล่งกำเนิดเหนือมหาสมุทรในเขตร้อนชื้นพัดมาพบกับมวลอากาศที่มีแหล่งกำเนิดเหนือพื้นทวีปแถบขั้วโลกจะทำให้พายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้น
มีความรุนแรงและเป็นบริเวณกว้าง หากเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงและเป็นแนวยาวจะเรียกว่าแนวพายุกระโชก นอกจากนี้ในบริเวณแนวลมพัดสอบของกระแสลมสองกระแส เช่น กระแสลมใต้ที่ร้อนชื้นที่พัดผ่านบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยมาพบกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพัดมาจากทะเลจีนใต้ตอนล่างที่ถูกปกคลุมโดยบริเวณความกดอากาศสูงเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงฤดูหนาวจะทำให้เกิดแนวพัดสอบของลมบริเวณภาคกลางเหนือปากอ่าวไทยและการยกตัวของอากาศชื้นทำให้เป็นพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งมีฝนตกหนักและฟ้าร้องฟ้าผ่าได้พายุฝนฟ้าคะนองยังมักเกิดขึ้นเหนือบริเวณใดเขาด้านลมของเทือกเขาการพัดพาของกระแสลมเมื่อปะทะแนวเขาจะถูกบังคับโดยลักษณะภูมิประเทศที่ลาดชันขึ้นของภูเขาทำให้อากาศมีการยกตัวสูงขึ้นลักษณะการเกิดเมฆฝนในคาบสมุทรภาคใต้ของไทยที่มีเทือกเขาเป็นแนวยาวพาดผ่านอยู่ตรงกลางเป็นตัวอย่างสำคัญในกรณีเช่นนี้กล่าวคือในฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมกระแสลมที่พัดจากทะเลอันดามันเข้ามาจะทำให้เกิดเมฆฝนและฝนตกหนักที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกชุกในช่วงเดือนพฤศจิกายนเมื่อกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านอ่าวไทยหอบเอาความชื้นเข้าสู่พื้นที่เมฆที่ก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเมฆที่ก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองมักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มหากอยู่รวมกันอย่างไม่เป็นระเบียบเราเรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนองเนื่องจากความร้อนมักเกิดขึ้นเหนือพื้นที่ 2-3 ตารางกิโลเมตรแต่ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงแต่ถ้ามีการรวมกลุ่มกันอย่างมีระเบียบโดยเซลล์ต่างๆของเมฆจัดตัวเป็นแนวยาวเป็นพายุฝนฟ้าคะนองหลายเซลล์ทำให้เกิดกระแสลมไหลลงผ่านพัดสู่พื้นโลกเกิดเป็นแนวลมเย็นที่เรียกว่าแนวปะทะอากาศลมกระโชกเมฆฝนฟ้าคะนองมีการก่อตัวและการพัฒนาการเติบโตเป็น3ขั้นดังนี้ 1. ขั้นก่อตัวหรือขั้นเมฆคิวมูลัสใช้เวลานาน 10-15 นาทีโดยเริ่มเกิดจากการไหลเวียนของอากาศทำให้มีกระแสลมพัดขึ้นในแนวดิ่งเกิดเมฆคิวมูลัสเล็กๆที่ไม่เกิดฝนเรียกว่าเมฆคิวมูลัสลมฟ้าอากาศปกติถ้าอากาศโดยรอบมีสภาวะอเสถียรภาพเมฆชนิดนี้จะเติบโตขยายตัวในแนวดิ่งสูงขึ้นไปหากยอดเมฆสูงถึงตอนบนของชั้นบรรยากาศโทโพสเฟียร์หรือในระดับสูงประมาณ 10-15 กิโลเมตรจากพื้นผิวโลกเมฆนี้จะมีขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรในขั้นตอนนี้จะไม่มีฝนตกแต่อย่างใด 2. ขั้นเติบโตเต็มที่ใช้เวลานานประมาณ 15-30 นาทีเมื่อยอดเมฆเริ่มขยายตัวไปในแนวราบเป็นเมฆรูปทั่งและส่วนใหญ่โดยเฉพาะส่วนบนของเมฆประกอบด้วยเกล็ดน้ำแข็งในขั้นตอนนี้จะมีกระแสลมไหลในแนวดิ่งลงสู่พื้นโลกกระแสลมที่พัดลงมาในแนวดิ่งจะนำเอาหยาดน้ำฟ้าหิมะเกล็ดน้ำแข็งฝนและลูกเห็บทำให้เกิดฝนตกหนักลงสู่พื้นโลกเป็นกระแสลมที่พัดรุนแรงเมื่อกระแสลมพัดลงมาใกล้พื้นโลกจึงก่อให้เกิดแนวลมกระโชกหรือแนวพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นในขณะเดียวกันที่บริเวณขอบเมฆนั้นอากาศที่อยู่รอบๆซึ่งยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวของไอน้ำจะถูกชักนำเข้าสู่ก้อนเมฆแทนที่อากาศที่พัดตามกระแสลมลงสู่พื้นโลกนอกจากนี้แล้วในบางครั้งอาจเห็นเมฆชั้นต่ำหมุนตัวในทิศทางตรงข้ามออกจากฐานเมฆของกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเรียกว่าเมฆม้วนซึ่งไม่เกิดอันตรายใดๆในขณะที่เมฆริมซึ่งเป็นเมฆชั้นต่ำมีลักษณะยาวเป็นริมและมีฐานเมฆแบนราบที่เกิดบริเวณแนวลมกระโชกเป็นเมฆที่บ่งบอกบริเวณที่อาจเกิดอันตรายจากลมแรงได้ต่อมาเมฆฝนฟ้าคะนองจะเติบโตเต็มที่ในตอนปลายของขั้นนี้จะมีทั้งฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงลูกเห็บตกยอดเมฆอาจสูงถึง18 กิโลเมตรหรือเท่ากันระดับสูงของยอดชั้นบรรยากาศโทโพสเฟียร์ในเขตร้อนโดยที่ระดับสูงบริเวณยอดเมฆจะมีเมฆชั้นสูงพวกซีรัสซึ่งมีผลึกน้ำแข็งเป็นส่วนประกอบอยู่ลมที่ระดับบรรยากาศสูงๆจะมีอัตราเร็วสูงและพัดพาเมฆซีรัสไปข้างหน้าเร็วกว่าตัวเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดเป็นรูปทั่งตีเหล็กอยู่ด้านบน 3. ขั้นสลายตัวเกิดขึ้นเมื่อมีกระแสลมในเมฆส่วนมากเป็นกระแสลมพัดลงสู่พื้นโลกอากาศที่จมตัวลงก็จะแทนที่อากาศที่ลอยตัวขึ้นในเมฆส
ส่งผลให้ภายในเมฆมีเพียงกระแสลมที่พัดลงสู่พื้นโลกทำให้อากาศอุ่นตัวขึ้นความชื้นสัมผัสก็ลดลงฝนค่อยๆหมดไปความไม่มีเสถียรภาพในเมฆหมดไปทำให้เมฆส่วนใหญ่ระเหยและสลายตัวไปเหลือแค่เมฆซีรัสที่ประกอบด้วยเกล็ดน้ำแข็งเป็นยอดเมฆปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เกิดใกล้พื้นโลกเนื่องจากพายุฝนฟ้าคะนองนั้นนอกจากเกิดจากลมหมุนใต้เมฆพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงแล้วยังเกิดจากกระแสลมภายในพายุฝนฟ้าคะนองได้นำมวลอากาศจากชั้นบรรยากาศระดับสูงลงมาสู่พื้นผิวโลกซึ่งหากการจมตัวลงของมวลอากาศในเมฆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะทำให้เกิดกระแสลมแรงไหลลงและเมื่อใกล้พื้นโลกก็จะแผ่กระจายออกไปเป็นลมที่มีกำลังแรงมากทำความเสียหายให้เกิดขึ้นได้หากเกิดในพื้นที่กำจัดกว้างไม่กี่ร้อยเมตรก็เรียกกระแสลมแรงขนาดเล็กเป็นอันตรายต่อการบินเพราะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลมเฉือนซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงอัตราเร็วลมและทิศทางอย่างรวดเร็วและอย่างฉับพลันจนเป็นอันตรายต่อการร่อนลงและทะยานขึ้นบินของเครื่องบินพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงอาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ทั้งนี้ลูกเห็บเป็นหยาดน้ำฟ้าชนิดหนึ่งมีลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งที่เกิดจากการรวมตัวเป็นชั้นๆของเกล็ดน้ำแข็งขณะมีกระแสลมไหลขึ้นและกระแสลมไหลลงสำหรับกันภายในเมฆฝนฟ้าคะนองลูกเห็บจะต้องอยู่ในเมฆดังกล่าวอย่างน้อย 5-10 นาทีเพื่อที่จะให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจนมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 6 มิลลิเมตรกระบวนการเกิดลูกเห็บจากผลึกน้ำแข็งในเมฆถูกพัดพาขึ้นไปสู่บริเวณยอดเมฆโดยกระแสลมภายในเมฆเมื่อถึงบริเวณยอดเมฆก็จะหลุดออกจากกระแสพัดขึ้นทำให้ตกลงมาสู่บริเวณฐานเมฆอีกครั้งแล้วถูกพัดพาขึ้นเป็นวงจรติดต่อกันไปในหลายๆครั้งในแต่ละรอบลูกเห็บก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้มีลักษณะเป็นชั้นเหมือนหัวหอมโดยมีชั้นแข็งและชั้นอ่อนสลับกันไปเนื่องจากขณะที่ลูกเห็บเติบโตนั้นก็มีเคลื่อนที่สลับผ่านกันไประหว่างสภาวะเปียกภายในเมฆและสภาวะแห้งภายนอกลูกเห็บเป็นอันตรายได้โดยเฉพาะเมื่อเกิดผสมผสานเข้ากับลมกำลังแรงสำหรับลูกเห็บที่เกิดในประเทศไทยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงที่เปลี่ยนฤดูจากฤดูหนาวไปเป็นฤดูร้อนอาจทำความเสียหายให้แก่บ้านเรือนและพื้นที่ทางเกษตรได้เมฆฝนฟ้าคะนองบางครั้งมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยฟ้าผ่าเกิดจากการถ่ายประจุไฟฟ้าที่ต่างขั้วกันภายในเมฆฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าอาจเกิดขึ้นภายในเมฆก้อนใดก้อนหนึ่งหรือจากเมฆก้อนหนึ่งไปสู่เมฆอีกก้อนหนึ่งหรือจากเมฆไปสู่อากาศที่อยู่รอบๆหรือจากเมฆลงสู่พื้นโลกซึ่งส่วนใหญ่แล้วฟ้าผ่ามักเกิดขึ้นภายในเมฆก้อนใดก้อนหนึ่งมีเพียงประมาณ20%เป็นฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นระหว่างเมฆหรือจากเมฆสู่พื้นโลกฟ้าผ่าสามารถทำให้อากาศที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านมีความร้อนสูงขึ้นถึง 30,000 องศาเซลเซียสหรือร้อนสูงกว่าอุณหภูมิผิวดวงอาทิตย์ถึง5 เท่าความร้อนที่สูงมากนี้ทำให้อากาศขยายตัวอย่างรวดเร็วเกิดเป็นคลื่นที่แปลงสภาพเป็นคลื่นเสียงที่เรียกว่าฟ้าร้องและจากการที่ความเร็วของแสงที่เกิดจากฟ้าผ่าและความเร็วของเสียงที่ได้ยินจากฟ้าร้องมีความแตกต่างกันมากทำให้เราสามารถคำนวณระยะที่เกิดฟ้าผ่าได้ในบางกรณีเราจะสังเกตเห็นฟ้าผ่าแต่ไม่ได้ยินฟ้าร้องทั้งนี้เพราะบรรยากาศซึ่งเป็นตัวกลางได้หักเหและรบกวนคุณภาพของคลื่นเสียง 2. พายุฤดูร้อนพายุฤดูร้อนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนฤดูจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อนและช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝนพายุฤดูร้อนนี้เป็นพายุประจำถิ่นที่มักเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนเมื่ออากาศในช่วงเปลี่ยนฤดูมีความสูงและร้อนในขณะที่ความกดอากาศสูงก็ยังคงแผ่ลงมาเป็นครั้งคราวนำอากาศที่แห้งและเย็นกว่ามาผสมผสานทำให้เกิดมวลอากาศที่เสถียรภาพมีการแลกเปลี่ยนมวลกันในแนวดิ่งเกิดการยกตัวของมวลอากาศอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดเมฆฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่กว่าปกติและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางครั้งทำให้เกิดลูกเห็บตกทำความเสียหายให้แก่บ้านเรือนและป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ได้พายุฤดูร้อนมักเกิดในเดือนมีนาคมเมษายนและต้นเดือนพฤษภาคมก่อนเริ่มต้นฤดูฝนแผ่นดินได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์มากกว่าในช่วงอื่นๆของปีทำให้อากาศที่อยู่เหนือพื้นโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น
กระแสลมในช่วงนี้พัดเข้าสู่ประเทศไทยจากทางตอนใต้หรือตะวันออกเฉียงใต้ คือจากทางด้านอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ หากในเวลาเดียวกันมีลมฝ่ายเหนือพัดมาจากประเทศจีนทำให้กระแสลมซึ่งมีมวลอากาศที่มีคุณสมบัติต่างกัน คือกระแสลมได้ หรือตะวันออกเฉียงใต้เป็นอากาศร้อนและชื้นพัดผ่านทะเลมา และกระแสลมเหนือเป็นอากาศแห้งและเย็นพัดผ่านพื้นทวีปมา จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงได้เป็นแห่งๆ บางโอกาสจะมีลมพัดแรงเป็นเวลา 10-15 นาที หรืออาจนานกว่านั้นก็ได้ และมีลมกระโชกเป็นครั้งคราว โดยอาจมีกำลังแรงถึง 40 นอตหรือ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่เกิดในบริเวณไม่กว้างนัก คือครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 20-30 ตารางกิโลเมตร พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ตั้งแต่ประมาณ 30-40 นาทีถึง 2-3 ชั่วโมง 3. พายุหมุนเขตร้อน ความหมายของพายุหมุนเขตร้อน คือพายุหมุนที่เกิดในภูมิภาคอากาศเขตร้อน ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในบริเวณระหว่างลัติจูด 5-20 องศาเหนือและใต้ พายุนี้ก็เกิดกำเนิดพื้นมหาสมุทรที่อุ่นและมีอุณหภูมิสูงกว่า 26-27 องศาเซลเซียสขึ้นไป และอาศัยแรงเหวี่ยงจากการหมุนรอบตัวเองของโลกหรือแรงคอริออริสเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้พายุหมุนอยู่ตลอดเวลา โดยแรงเหวี่ยงนี้มีค่าน้อยลงเมื่อเข้าใกล้บริเวณเส้นศูนย์สูตร องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้จำแนกพายุหมุนเขตร้อนออกเป็น 4 ระดับ 1. พายุดิเพรสชัน เป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีความเร็วลมต่ำสุด คือมีอัตราเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุไม่เกิน 34 นอตหรือ 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นพายุกำลังอ่อน 2. พายุเขตร้อน เป็นพายุหมุนที่มีอัตราความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางระหว่าง 34-47 นอตหรือ 63-87 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นพายุกำลังปานกลาง 3. พายุเขตร้อนอย่างรุนแรง เป็นพายุหมุนที่มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางระหว่าง 48-63 นอตหรือ 88-118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นพายุกำลังแรง 4. พายุใต้ฝุ่น เป็นพายุที่มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางตั้งแต่ 64 นอตหรือ 119 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป จะเป็นพายุกำลังแรงมากที่สุด ทั้งนี้พายุใต้ฝุ่นเป็นชื่อเรียกพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตก ซึ่งรวมทั้งทะเลจีนใต้และอ่าวไทยด้วย พายุหมุนเขตร้อนหากเกิดในบริเวณมหาสมุทรอื่นมีชื่อเรียกแต่การจำแนกความรุนแรงของพายุแตกต่างกันไป อาทิ บริเวณมหาสมุทรอินเดียด้านทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอลเรียกพายุหมุนที่มีอัตราเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่ 34 นอต 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าพายุไซโคลน ในบริเวณชายฝั่งทวีปออสเตรเลียเรียกพายุหมุนที่อัตราเร็วลมสูงสุดเกิน 64 นอต 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าพายุไซโคลนรุนแรง ส่วนพายุหมุนเขตร้อนที่มีอัตราเร็วลมเกิน 64 นอตที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกมีชื่อเรียกว่าพายุเฮอริเคนในบริเวณที่ลมพายุไต้ฝุ่นพัดเข้าหานั้นจะเกิดท้องฟ้ามืดครึ้มและลมพัดแรงขึ้นเมื่อคลื่นที่เข้าใกล้ฝั่งจะทำให้เกิดพายุฝนตกหนักและลมพัดแรงคลื่นในทะเลซัดเข้าหาฝั่งภาวะน้ำท่วมกระทันหันอาจเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากฝนที่ตกหนักในขณะที่ลมจากพายุไต้ฝุ่นก็สามารถขุดรากถอนโคนต้นไม้ทำให้บ้านเรือนพังทลายลงและเรือในทะเลโยนตัวไปมาเรืออับปางลงได้การก่อตัวและแรงกำเนิดของพายุหมุนเขตร้อน พายุหมุนเขตร้อนมักก่อตัวขึ้นเหนืออากาศในมหาสมุทรในเขตร้อนที่ลัติจูด 5-20 องศาเหนือและใต้ ซึ่งน้ำในมหาสมุทรบริเวณนั้นอุ่นพอที่จะทำให้เกิดการระเหยของน้ำขึ้น พายุหมุนเขตร้อนสามารถก่อตัวได้ต่อเมื่อพื้นที่มหาสมุทรมีอุณหภูมิสูงกว่า 26-27 องศาเซลเซียส และบรรยากาศบริเวณนั้นสงบซึ่งมักอยู่ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายนในซีกโลกเหนือภายใต้สภาวะดังกล่าวน้ำทะเลจำนวนมากจะระเหยไปในบรรยากาศต่อมาไอ้น้ำดังกล่าวกันตัวเป็นหยดน้ำเล็กจำนวนมากแล้วกลายเป็นเมฆและฝนต่อไปโดยในกระบวนการกันตัวของไอ้น้ำจะมีการคายพลังงานแฝงออกมาพลังงานนี้เมื่อรวมกับแรงที่เกิดจากการหมุนตัวของโลกหรือแรงคอริออริสแล้วก็จะเป็นตัวการขับเคลื่อนพายุหมุนเขตร้อนทั้งนี้พายุหมุนเขตร้อนตามปกติจะไม่เกิดบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนื่องจากไม่มีแรงคอริออริสพอที่จะทำให้เกิดการหมุนของลมพายุ
ขั้นตอนแรกของการเกิดพายุหมุนเขตร้อนคือการก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างแรงที่เกิดขึ้นในกระแสลมค้าที่พัดจากตะวันออกไปตะวันตกซึ่งมีกระบวนการพาความร้อนเกิดขึ้นเนื่องจากพัดพื้นที่น้ำอุ่นมากทำให้เกิดการระเหยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 26-27 องศาเซลเซียสขณะที่อากาศลอยสูงขึ้นไปไอน้ำก็จะกั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆเป็นส่วนหนึ่งของเมฆและในขณะเดียวกันก็ปลดปล่อยพลังงานแฝงจำนวนมากสู่บรรยากาศนอกจากนี้อากาศอุ่นเหนือพื้นทะเลที่คลื่นตัวลอยสูงขึ้นไปดังกล่าวทำให้เกิดบริเวณความกดอากาศต่ำใกล้พื้นน้ำซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดลมที่หมุนพัดพาเข้าสู่บริเวณดังกล่าวลมที่หมุนจะพัดหอบเอาอากาศที่มีความชื้นสูงจากพื้นมหาสมุทรอย่างต่อเนื่องสนับสนุนการเกิดพายุหมุนได้และพัฒนาต่อไปเป็นพายุ depression พายุเขตร้อนและพายุไต้ฝุ่นตามความแรงของลมหมุนดังนี้ 1. พายุหมุนเขตร้อนมีแรงกำเนิดที่พบบ่อยคือ 1. บริเวณด้านตะวันตกในเขตร้อนของมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ 2. บริเวณตอนเหนือของมหาสมุทรอินเดีย 3. บริเวณตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดีย 4. น่านน้ำในเขตร้อนใกล้ทวีปออสเตรเลีย 5. น่านน้ำเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณด้านตะวันตกของประเทศเม็กซิโกและอเมริกากลาง 6. เขตร้อนของมหาสมุทรแอตแลนติกทางตะวันตกของทวีปแอฟริกาทั้งนี้ไม่ปรากฏว่าเกิดพายุหมุนเขตร้อนในบริเวณทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกในซีกโลกใต้และบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกในซีกโลกใต้เพราะในบริเวณดังกล่าวน้ำค่อนข้างเย็นเป็นบริเวณกว้างส่วนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกรวมทั้งทะเลจีนใต้เป็นบริเวณที่มีพายุหมุนเขตร้อนชุกที่สุดหรือประมาณ30กว่าลูกในทุกๆปี 4. เหตุการณ์พายุหมุนเขตร้อนที่รุนแรงในประเทศไทยบริเวณเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกรวมทั้งทะเลจีนใต้และอ่าวไทยมีพายุหมุนเขตร้อนที่มีความรุนแรงถึงระดับพายุไต้ฝุ่นทุกๆปีแต่ไม่ค่อยบ่อยนักที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยผ่านไปแหลมยวนส่วนในทะเลอันดามันพายุไซโคลนที่ก่อตัวบางครั้งก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งก่อให้เกิดคลื่นทะเลที่เป็นอุปสรรคหรืออันตรายต่อการเดินเรือโดยเฉพาะการเดินเรือประมงชายฝั่งรวมทั้งบางครั้งอาจทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศไทยด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่แม้มีอัตราลมที่หมุนรอบตัวเองไม่รุนแรงพอที่จะเป็นพายุดิเพรสชันก็อาจเคลื่อนที่และนำฝนเข้าสู่พื้นที่ของประเทศไทยได้อย่างเช่นกันดังเช่นการเกิดอุทกภัยในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2543 และการเกิดอุทกภัยในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2544 นอกจากนี้แม้ว่าพายุหมุนเขตร้อนยังไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่ในบางครั้งพายุเหล่านี้มีอิทธิพลทำให้ลมมรสุมที่พัดพาปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงและพัดหอบเอาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างและเป็นเวลานานก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้เช่นในกรณีของอุทกภัยน้ำก่อน้ำชุนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2544 เหตุการณ์การเกิดน้ำท่วมใหญ่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแต่กำลังลมสูงสุดน้อยกว่าพายุดิเพรสชันได้ก่อตัวขึ้นในบริเวณอ่าวไทยแล้วเคลื่อนตัวช้าๆจากนอกชายฝั่งเข้าสู่บริเวณจังหวัดสงขลาทำให้กลุ่มเมฆปกคลุมและฝนตกต่อเนื่องในจังหวัดสงขลาส่งผลให้ปริมาณน้ำในพื้นที่มีมากเกินขีดความสามารถของระบบระบายน้ำของตัวอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีข้อจำกัดจากสิ่งกีดขวางทางน้ำเช่นคันถนนทำให้เกิดน้ำไหลหลากเข้าท่วมเทศบาลนครหาดใหญ่ในตอนกลางดึกของวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543
ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากในกรณีอุทกภัยที่เกิดที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นั้นในต้นเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2544 หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในทะเลอันดามันตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมได้เคลื่อนตัวผ่านด้านตะวันตกของประเทศไทยแล้วเคลื่อนตัวอย่างช้าๆผ่านจังหวัดสุโขทัยและแพร่ทำให้มีเมฆฝนปกคลุมในบริเวณดังกล่าวเป็นเวลานานและเกิดฝนตกชุกหนาแน่นจนทิวเขาที่อยู่รอบๆในบริเวณอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยไม่สามารถรองรับและอุ้มน้ำไว้ได้ดังนั้นช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2544 น้ำป่าจำนวนมากได้ทะลักบ่าจากภูเขาสูงลงถล่มหลายบ้านในตำบลแม่พุง ตำบลสลอย และตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น บางแห่งระดับน้ำสูงถึง 2 เมตร ทำลายบ้านเรือนรวม 193 หลังราษฎรได้รับความเดือดร้อน 17,093 คน มีผู้เสียชีวิต 34 คน บาดเจ็บ 58 คน สูญหายไป 4 คน คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ 40 ล้านบาท นับเป็นความเสียหายอย่างหนักครั้งแรกในรอบ 50 ปีของจังหวัดแพร่ ถัดมาเพียง 3 เดือน ได้เกิดอุทกภัยเนื่องจากฝนตกหนักเป็นเวลานาน สืบเนื่องจากพายุเขตร้อนอุซังิในทะเลจีนใต้ บริเวณตอนใต้ของเกาะไหหลำได้เคลื่อนตัวขึ้นชายฝั่งประเทศเวียดนามและเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก่อนเข้าสู่ประเทศไทยส่งผลให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนำพาฝนตกชุกเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันบริเวณทิวเขาของจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงทั้งนี้ฝนที่ตกนี้ไม่ได้มาจากพายุโดยตรงในที่สุดเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2544 น้ำป่าปริมาณมากมายจากภูเขาสูงในเขตอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ไหลหลากลงมาทำให้เกิดการพังทลายของแนวดินตามรายเขาหลายสิบแนวในเวลาไล่เลี่ยกันเกิดเป็นโคลนดินที่อุ้มน้ำพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ไหลลงสู่ที่ราบเบื้องล่างอย่างรวดเร็วในตำบลน้ำก้อและตำบลน้ำชุนอำเภอร่มสักถล่มบ้านเรือนราษฎรเสียหายกว่า 2,000 หลังคาเรือนมีผู้เสียชีวิตถึง 126 คนและสูญหาย 11 รายส่วนพายุหมุนเขตร้อนที่มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยมักมาจากทะเลจีนใต้ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายนพายุหมุนเขตร้อนนี้แม้มีความรุนแรงระดับพายุไต้ฝุ่นขณะอยู่ในทะเลจีนใต้แต่มักอ่อนลงเมื่อขึ้นฝั่งเนื่องจากการสูญเสียพลังงานและอิทธิพลจากความฝืดของพื้นทวีปดังนั้นพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยและมีอิทธิพลโดยตรงจึงมักเป็นเพียงพายุดิเปรสชันที่มีอัตราเร็วลมไม่รุนแรงมากและส่งผลให้ฝนตกไม่หนักมากแต่ต่อเนื่องเป็นบริเวณกว้างพายุหมุนเขตร้อนที่เข้าสู่ประเทศไทยและทำความเสียหายอย่างมากมายต่อทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนที่เป็นที่รู้จักกันดีคือพายุเขตร้อนแฮเรียตที่พัดผ่านอ่าวไทยเข้าฝั่งแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ 25-26 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 และพายุไต้ฝุ่นเกที่พัดผ่านอ่าวไทยเข้าสู่อำเภอปะทิวและอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรในระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 พายุแฮเรียตถือเป็นพายุเขตร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นลูกแรกนับตั้งแต่พุทธศักราช 2494 ที่มีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับพายุเป็นอย่างเป็นทางการ พายุนี้แรกเริ่มก่อตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังลงในทะเลจีนใต้ใกล้ปลายแหลมยวนในวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 จากนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเข้าสู่อ่าวไทยพร้อมกันนั้นพายุนี้ได้พัฒนาตัวมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเปรสชันอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดสงขลาประมาณ 200 กิโลเมตรในตอนเช้าของวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ก่อนค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทวีกำลังแรงเพิ่มขึ้นเป็นพายุเขตร้อนเมื่อขึ้นฝั่งบริเวณแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันเดียวกันโดยความเร็วลมสูงสุดวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศนครศรีธรรมราชสูงถึง 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นอกจากลมที่พัดแรงแล้วพายุลูกนี้ยังนำพาขึ้นทะเลซัดเข้าฝั่งทำให้น้ำทะเลหนุนเข้าในอ่าวปากพนังพัดพาบ้านเรือนราษฎรเสียหายอย่างมากมายมีผู้เสียชีวิตกว่า900คนพายุหมุนเขตร้อนที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงอีกลูกหนึ่งคือพายุไต้ฝุ่นเกซึ่งเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยลูกแรกที่มีความรุนแรงถึงระดับพายุไต้ฝุ่นพายุนี้ก่อตัวเมื่อวันที่1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ในบริเวณตอนใต้ของอ่าวไทยและเคลื่อนตัวขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือเดิมพายุลูกนี้มีทิศทางมุ่งเข้าหาฝั่งของนครศรีธรรมราชต่อมาในตอนเช้าของวันที่3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 พายุนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นจนถึงระดับพายุไต้ฝุ่นและเปลี่ยนทิศทางไปทางเหนือพายุไต้ฝุ่นเกได้เคลื่อนตัวผ่านฐานขุดเจาะน้ำมันของบริษัทยูโนแคลในอ่าวไทยทำให้เรือขุดเจาะชื่อซีเครตพลิกคว่ำมีเจ้าหน้าที่ประจำเรือเสียชีวิต91 คนพายุไต้ฝุ่นเกได้ทวีกำลังแรงเพิ่มขึ้นโดยมีอัตราเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุถึง100 นอตก่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอปะทิวกับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรในตอนเช้าของวันที่4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 เมื่อเวลาประมาณ10:30 น.ปรากฏว่านอกจากทำให้ผู้เสียชีวิตและทำความเสียหายอย่างใหญ่หลวงในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรแล้วและประจวบคีรีขันธ์โดยมีน้ำท่วมและดินถล่มในหลายพื้นที่แล้วพายุนี้ยังส่งผลกระทบต่อจังหวัดใกล้เคียงตามชายฝั่งอ่าวไทยรวมทั้งจังหวัดตามชายฝั่งทะเลตะวันออกด้วยมีผู้เสียชีวิตกว่า500 คนสูญหายกว่า400 คนทรัพย์สินของทางราชการและเอกชนเสียหายไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทเรือส่วนไร่นาเสียหายกว่า 900,000 ไร่เรือประมงจมลงสู่ใต้ท้องทะเลประมาณ500 ลำศพลูกเรือลอยเกินทะเลและสูญหายไปเป็นจำนวนมากนับเป็นการสูญเสียจากพายุไต้ฝุ่นครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสถิติพายุหมุนเขตร้อนที่เข้าสู่ประเทศไทยฤดูกาลของการเกิดพายุหมุนเขตร้อนในทะเลจีนใต้หรืออ่าวไทยนั้นเกิดในช่วงฤดูฝนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมมักไม่ปรากฏมากนักอาจมีเพียง 1-2 ลูกแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนอาจมีถึง 3-4 ลูกพายุที่เกิดในช่วงนี้มักจะเกิดขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับไม่มีอันตรายจากลมแรงแต่พายุที่เกิดในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนส่วนใหญ่แล้วจะผ่านมาทางตอนใต้ของปลายแหลมยวนหากเป็นพายุใหญ่เคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทยอาจทำให้เกิดความเสียหายได้เช่นพายุเขตร้อนแฮเรียตและพายุไต้ฝุ่นเกที่ได้กล่าวมาแล้วส่วนพายุหมุนเขตร้อนในทะเลอันดามันเกิดได้ในช่วงเวลาของปีคือในเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคมช่วงหนึ่งและในกลางเดือนตุลาคมถึงธันวาคมอีกช่วงหนึ่งโดยเกิดมากที่สุดในเดือนพฤศจิกายนและเกิดรองลงมาในเดือนพฤษภาคมตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาปรากฏว่าพายุหมุนเขตร้อนที่มีกำลังแรงเป็นพายุเขตร้อนหรือพายุไต้ฝุ่นเมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยระหว่างพุทธศักราช 2494 ถึงพุทธศักราช 2548 มีรวมทั้งหมด 12 ลูกคือ 1. พายุไต้ฝุ่นเวก่อตัวเป็นพายุ Depression เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2495 เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้และทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุเขตร้อนและพายุไต้ฝุ่นตามลำดับพายุนี้ขึ้นฝั่งประเทศไทยและประเทศเวียดนามเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมขณะที่ยังมีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นต่อมาพายุนี้ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยด้านจังหวัดตากในวันที่ 22 ตุลาคมเมื่ออ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อนทำให้เกิดน้ำท่วมหลายแห่งในจังหวัดชลบุรีจันทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครนอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตเนื่องจากเรือใบร่มในทะเลจำนวนหนึ่งด้วย
2. พายุเขตร้อนแฮร์เรียตเริ่มก่อตัวเป็นพายุ Depression เหนือทะเลจีนใต้ตอนล่างเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 แล้วเคลื่อนตัวสู่อ่าวไทยตอนล่างเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พร้อมกับทวีกำลังเป็นพายุเขตร้อน แล้วเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่บริเวณแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาคใต้เป็นอย่างมาก ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาส รวม 12 จังหวัด มีผู้เสียชีวิต 935 คน บ้านเรือนพังทลายกว่า 50,000 หลัง ไร่นาเสียหายนับแสนไร่ รวมค่าเสียหายกว่า 1,000 ล้านบาท 3. พายุไต้ฝุ่นทินด้า ก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ในช่วงวันที่ 14-18 กันยายน พุทธศักราช 2507 ต่อมาได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น เมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อน เคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำ แล้วขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าสู่ประเทศไทย บริเวณจังหวัดนครพนม ขณะเป็นพายุเขตร้อน เมื่อวันที่ 23 กันยายน นำฝนตกหนักสู่หลายพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4. พายุไต้ฝุ่นดอริส ก่อตัวขึ้นในบริเวณประเทศจีนใต้ตอนบน เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2512 แล้วเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 2 กันยายน ขณะที่มีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่น ต่อมาพายุได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อน และเคลื่อนตัวผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แล้วเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านจังหวัดนครพนม 5. พายุเขตร้อนรูท ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 และเคลื่อนตัวผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่อ่าวไทย ในวันที่ 29 พฤศจิกายน แล้วเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ขณะมีกำลังแรงเป็นพายุเขตร้อน 6. พายุไต้ฝุ่นแซลลี่ ก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 และมีกำลังแรงขึ้น จนเป็นพายุเขตร้อนและพายุไต้ฝุ่นในวันต่อมา พร้อมกับขึ้นตัวเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยระหว่างวันที่ 3-4 ธันวาคม ก่อนอ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 7. พายุไต้ฝุ่นเก ก่อตัวจากพายุ Depression ในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ทางทิศตะวันออกของจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 และได้พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นขณะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ทำความเสียหายอย่างมากต่อชีวิตและทรัพย์สิน เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วม คนถล่ม ทั้งในจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียง นอกจากนี้ยังมีเรือล่มอับปางลงในอ่าวไทยนับร้อยลำเนื่องจากลมพายุที่มีกำลังแรงและมีผู้เสียชีวิตในทะเลอีกหลายร้อยคน เป็นพายุที่มีกำลังแรงมากจากที่ได้มีการบันทึกมาตั้งแต่พุทธศักราช 2494 8. พายุไต้ฝุ่นเบกกี ก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 และมีกำลังแรงเป็นพายุเขตร้อนในวันต่อมา แล้วขึ้นตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน ต่อมาในวันที่ 27 สิงหาคม ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น และวันที่ 29 สิงหาคม ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ขณะอ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อน ในวันที่ 30 สิงหาคม ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยในบริเวณจังหวัดหนองคาย แล้วผ่านเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับอ่อนกำลังลงเป็นพายุ Depression แล้วเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านจังหวัดน่าน ก่อนที่จะออกกำลังลงจนความกดอากาศต่ำบริเวณจังหวัดแพร่ พายุนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนบน เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและสิ่งสาธารณูปโภครวมทั้งไร่นาจำนวนมาก 9. พายุไต้ฝุ่นเฟรด ก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 เคลื่อนตัวเข้าสู่ท
ทะเลจีนใต้และทวีกำลังเป็นพายุเขตร้อนแล้วพัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นในวันที่ 15 สิงหาคมก่อนจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อนหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมผ่านจังหวัดสกลนครและอุดรธานีแล้วอ่อนกำลังเป็นพายุดิเพรสชันที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมจากนั้นเคลื่อนตัวผ่านจังหวัดเลยและอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในจังหวัดเพชรบูรณ์ในตอนค่ำวันเดียวกันพายุนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคมทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก 10. พายุเขตร้อนฟอเรสต์ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 เมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ระยะหนึ่งต่อมาในวันที่ 23 พฤศจิกายนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเพรสชันและพายุเขตร้อนแล้วเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทยและไปขึ้นฝั่งที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะเป็นพายุเขตร้อนเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนต่อมาได้เคลื่อนตัวผ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาแล้วลงสู่ทะเลอันดามันในวันที่ 16 พฤศจิกายนพายุนี้ขณะเคลื่อนตัวอยู่ในอ่าวไทยจะทำให้เกิดคลื่นลมแรงจัดและเมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็ทำความเสียหายอย่างมากมายให้แก่บ้านเรือนและไร่นาในจังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีประเมินค่าความเสียหายมากกว่า 3,000 ล้านบาทพายุไต้ฝุ่นลินดาก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่างเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกและมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุเขตร้อนในวันที่ 1 พฤศจิกายนก่อนจะเคลื่อนตัวผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่อ่าวไทยในวันที่ 3 พฤศจิกายนและทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นต่อมาเคลื่อนตัวผ่านอ่าวไทยและอ่อนกำลังเป็นพายุเขตร้อนก่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ 4 พฤศจิกายนแล้วเคลื่อนตัวผ่านประเทศพม่าไปลงทะเลอันดามันพายุนี้ทำให้บริเวณอ่าวไทยมีลมแรงและคลื่นจัดเรือประมงอับปางหลายสิบลำและเกิดฝนตกหนักในจังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีและระนองเกิดน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากในบริเวณดังกล่าวมูลค่าความเสียหายมากกว่า 200 ล้านบาท 12. พายุไต้ฝุ่นจันทูก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 ต่อมาเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนล่างในวันที่ 9 มิถุนายนก่อนมีกำลังแรงเป็นพายุเขตร้อนเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนแล้วทวีกำลังแรงขึ้นอีกเป็นพายุไต้ฝุ่นในวันที่ 12 มิถุนายนก่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางและอ่อนกำลังลงเป็นพายุเขตร้อนในวันเดียวกันจากนั้นพายุนี้ได้เคลื่อนตัวผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 13 มิถุนายนแล้วอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเพรสชันเมื่อเคลื่อนตัวผ่านจังหวัดยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อุดรธานีและหนองคายจากนั้นเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกครั้งโดยอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในวันที่ 16 มิถุนายนพายุนี้ทำให้ฝนตกชุกหนาแน่นเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำความเสียหายให้แก่บ้านเรือนและไร่นาเป็นอันมากประเมินค่าความเสียหายกว่า 70 ล้านบาทการตั้งชื่อพายุหมุนเขตร้อนในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกถึงแม้มีการบันทึกไว้ว่านักอุตุนิยมวิทยาชาวออสเตรเลียชื่อคีเมดและกีเป็นผู้ที่ริเริ่มในการใช้ชื่ออักษรกรีกเรียกพายุในตอนปลายคริสตศตวรรษที่ 19 แต่การตั้งชื่อพายุหมุนเขตร้อนได้เริ่มใช้อย่างเป็นระบบในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยกองทัพสหรัฐอเมริกาได้กำหนดการเรียกชื่อพายุหมุนเขตร้อนเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกโดยใช้ชื่อผู้หญิงต่อมาในพุทธศักราช 2496ศูนย์พายุเฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐอเมริกาจึงเริ่มตั้งชื่อให้พายุในมหาสมุทรแอตแลนติกโดยเริ่มต้นด้วยการตั้งชื่อผู้หญิงเช่นกันจนกระทั่งพุทธศักราช 2522 จึงใช้ชื่อผู้หญิงสลับกับชื่อผู้ชายและล่าสุด
คณะกรรมการนานาชาติที่ตั้งขึ้นโดยองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้กำหนดรายชื่อพายุหมุนเขตร้อนที่เกิดขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกและทะเลจีนใต้ โดยให้แต่ละประเทศที่อยู่ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากพายุที่เกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวตั้งชื่อเป็นภาษาท้องถิ่นของตนเองในจำนวนชื่อที่เท่ากันและแบ่งเป็น5คอลัมน์แต่ละคอลัมน์มี28ชื่อการใช้ชื่อให้เรียงตามลำดับเริ่มต้นในคอลัมน์ที่1เมื่อหมดคอลัมน์ที่1แล้วจึงเริ่มใช้ชื่อแรกในคอลัมน์ที่2จนเมื่อครบทั้ง5คอลัมน์แล้วจึงเวียนกลับมาเริ่มต้นคอลัมน์ใหม่อีกครั้งรายชื่อนี้เริ่มใช้เมื่อวันที่1มกราคมพุทธศักราช2545ในเวลาต่อมาบางชื่อก็ได้มีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อความเหมาะสมการเตรียมตัวรับภัยจากพายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนและพายุหมุนเขตร้อนภัยอันตรายที่เกิดจากพายุต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนทำความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าขาดความระมัดระวังการเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อรับภัยอย่างทันท่วงทีจะก่อให้เกิดความเสียหายได้มากสำหรับภัยอันตรายหรือความเสียหายที่เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนและพายุหมุนเขตร้อนอาจกล่าวรวมๆได้ดังนี้1. ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนของราษฎรหากก่อสร้างไม่แข็งแรงเมื่อเกิดพายุก็จะเสียหายโดยการพังทลายลงมาทั้งหลังหรือส่วนที่เป็นหลังคาถูกพายุพัดพาไปลูกเห็บจากพายุฤดูร้อนที่ตกลงมาถ้ามีขนาดใหญ่พอสมควรก็อาจทำความเสียหายให้แก่หลังคาบ้านได้เช่นกันรวมทั้งพืชผลในไร่นาด้วยในเขตเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพซึ่งมีการติดตั้งป้ายโฆษณาขนาดสูงใหญ่มากๆหากป้ายโฆษณานั้นสร้างไม่คงแข็งแรงพอเมื่อเกิดพายุรุนแรงป้ายโฆษณาก็อาจจะเกิดการล้มพังลงมาหรือชิ้นส่วนอาจร่วงหล่นทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนยานพาหนะตลอดจนผู้คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้ 2. ความเสียหายจากน้ำท่วมพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อให้เกิดฝนตกหนักมากอาจสร้างความเสียหายจากน้ำท่วมทั้งนี้เป็นน้ำป่าไหลหลากจากบริเวณที่สูงลงมาสู่พื้นที่ราบเชิงเขาน้ำล้นจากแม่น้ำลำคลองไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ริมฝั่งน้ำและน้ำฝนที่ไหลท่วมขังอยู่ตามบริเวณที่ลุ่มต่ำเมื่อระบายออกไม่ทันความเสียหายจากน้ำท่วมนอกจากจะเกิดกับอาคารบ้านเรือนและเครื่องใช้ภายในบ้านแล้วยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อพืชผลไม้ในไร่นาและเส้นทางสัญจรไปมาทั้งทางถนนและทางรถไฟด้วยรวมทั้งเกิดการกัดเซาะตลิ่งหรือเปลี่ยนทางน้ำไหลไปจากเดิมได้ 3. ความเสียหายจากดินถล่มและโคลนไหลฝนที่ตกหนักถ้าหากเป็นบริเวณภูเขาซึ่งมีการแผ่วถางทำลายป่าปราศจากต้นไม้ป้องกันการรักษาหน้าดินก็อาจทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดินถล่มและโคลนไหลได้เนื่องจากดินบนภูเขาอุ้มน้ำไว้มากจึงเลื่อนไหลลงมาตามลาดเขาอย่างรวดเร็วทำความเสียหายให้แก่บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ตามลาดเขาและเชิงเขารวมทั้งเส้นทางสัญจรที่ผ่านเข้าไปในบริเวณนั้นเช่นถนนสะพานก่อให้เกิดความเสียหายได้มาก 4. ความเสียหายของเรือประมงที่กำลังแล่นอยู่ในท้องทะเลหรือจอดไว้ตามแนวชายฝั่งอาจถูกพายุพัดอับปางหรือเสียหายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือขนาดเล็กที่กำลังหาปลาอยู่ในท้องทะเลเมื่อเรืออับปางลงก็ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายทั้งแก่ชีวิตของลูกเรือและตัวเรือ 5. ความเสียหายจากฟ้าผ่าพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยมีฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่ารวมอยู่ด้วยอาจก่อให้เกิดความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินได้เช่นกันดังที่มีข่าวอยู่บ่อยๆว่าฟ้าผ่าคนหรือสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตขณะอยู่กลางแจ้งหรือหลบอยู่ใต้ต้นไม้เมื่อมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมาตรการในการเตรียมตัวรับภัยเพื่อให้เกิดความเสียหายจากพายุต่างๆน้อยที่สุดจึงควรมีมาตรการต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงหรือป้องกันตนจากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นมาตรการที่สำคัญได้แก่ 1. ติดตามข่าวสารจากสื่อสารมวลชนต่างๆเช่นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เพื่อให้ทราบล่วงหน้าว่าอาจมีพายุเกิดขึ้นจากการออกประกาศคำเตือนของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเช่นกรมอุตุนิยมวิทยา 2. ในกรณีชาวประมงไม่ควรนำเรือเล็กออกจากฝั่งหากได้รับการเตือนว่าจะเกิดพายุหรือถ้าอยู่ในท้องทะเลแล้วก็ควรรีบนำเรือกลับเข้าฝั่งและจอดในที่กำบังที่ปลอดภัยที่สุดหากนำเรือกลับเข้าฝั่งไม่ทันก็ควรแล่นเรือให้ไกลออกไปจากศูนย์กลางของพายุ 3. สำหรับประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมชายฝั่งทะเลหรืออยู่ในเส้นทางที่คลื่นและพายุจะเข้าถึงควรอพยพขึ้นสู่ที่สูงหรือบริเวณห่างไกลชายฝั่งให้พ้นจากบริเวณที่พายุโหมกระหน่ำหรือเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
4. ประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามบริเวณลาดเขาหรือเชิงเขา ซึ่งอาจเกิดภัยอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากหรือดินโคลนถล่ม เมื่อฝนตกหนักจะต้องอพยพหนีภัยให้ทันท่วงที และหากเป็นไปได้ไม่ควรตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณที่พื้นที่เสี่ยงพื้นที่ดังกล่าว 5. เมื่อได้รับการเตือนภัยจากการเข้ามาของพายุ ควรเตรียมสิ่งของจำเป็นในที่พักอาศัย เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในเวลาฉุกเฉิน สิ่งของที่ต้องเตรียมมาได้แก่ อาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูป น้ำสะอาด อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไฟฉาย เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มที่กันน้ำได้ ยารักษาโรคที่ต้องรับประทานเป็นประจำ และเครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็น 6. ในกรณีที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ควรระมัดระวังการถูกฟ้าผ่า โดยไม่อยู่กลางแจ้งหรือไม่หลบอยู่ใต้ต้นไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ควรอยู่กลางแจ้งในบริเวณที่สูง เช่น ภูเขาหรือเนินเขา ซึ่งเกิดฟ้าผ่าได้ง่ายหรือพายเรืออยู่ในแหล่งน้ำ ซึ่งเป็นสื่อล่อฟ้าผ่าได้เช่นกัน 7. หากกำลังขับรถอยู่หรือเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ให้ขับด้วยความระมัดระวังหรือหลบเข้าจอดในที่ที่ปลอดภัย และต้องระมัดระวังว่ามีน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมอยู่ในเส้นทางที่จะผ่านไปหรือไม่ โดยเฉพาะการเกิดดินถล่มหรือสะพานข้ามลำน้ำที่อาจพังทลายจากฝนที่ตกหนัก หรือกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวมาก 8. หน่วยงานทางราชการที่เกี่ยวข้องควรจัดให้มีการแถลงข่าวเมื่อทราบว่าอาจจะมีการเกิดพายุขึ้นณที่ใด โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นควรต้องแจ้งข่าวให้ประชาชนในพื้นที่ทราบอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมเพื่อการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับภัยพิบัติ 9. ทางราชการควรมีการวางแผนในระยะยาวเพื่อป้องกันภัยจากพายุ เช่น การดูแลไม่ให้มีการถางป่าในบริเวณต้นน้ำลำธารเสริมสร้างความแข็งแรงของบริเวณไหล่เขาและลาดเขาที่อาจเกิดดินถล่มหรือโคลนไหลได้ และควรตรวจตาดูความแข็งแรงของสะพานข้ามลำน้ำที่มีการสัญจรไปมาของยานพาหนะต่างๆ บันทึกเสียงโดยนางสาวณัฐิกามรพัก โรงเรียนสายธรรมจันทร์ จังหวัดราชบุรี โครงการจิตอาสาออนไลน์ ปันเสียงปันความรู้ เพื่อผู้พิการทางสายตา จัดโครงการโดยสโมสรไรออนดำเนินสะดวก